คลิปนี้จะนำพูดเรื่องของพระเครื่องนะทำไมอาจารย์เทพต้องเอาพระเครื่องมาผสมผสานกับพลังหินพันเท่านะกำลังจะบอกว่าคือเรารู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าเรามีพลังหินพันเท่าไปแล้วเนี่ยสุขภาพเราดีกายใจเราดีทุกอย่างเราดีหมดเลยนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ได้สะสมบุญบารมีเยอะซึ่งบางทีเราอาจจะแบบว่าเอาเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกันบางทีเรามีพลังหินไปแล้วเนี่ยสุขภาพดีทุกอย่างมันโอเคตามที่อาจารย์เล่าให้ฟังของคุณหลายๆคลิปแล้วนะสมมติว่าเรามีเครื่องนี้ไปแล้วนะเราต้องการเงิน15 ล้านนะ15 ล้านแต่บารมีเราบางทีมันยังไม่ถึงนึกออกป่ะบารมีมันยังไม่ถึงเพราะเรายังไม่เคยสะสมบารมีมานึกออกป่ะเราก็องค์พระเนี่ยแหละมาช่วยเสริมสร้างเรื่องของบุญบารมีเรื่องของคือมันอีกนิดนึงมันจะสุดๆนึกออกป่ะคือคนเนี่ยมันต้องมาทั้งมันต้องมาทั้งพลังภายในแล้วก็พลังงานเสริมอีกทางหนึ่งนึกออกไหมเพราะคือก็อันนี้คือพลังงานส่วนหนึ่งเหมือนกันนะแต่ก็ตรงนั้นคือเรื่องของบารมีบางทีมันอาจจะแบบว่าอีกนิดนึงมันจะสุดและมันจะเป็นแบบว่าเป็นความสำเร็จที่มันสุดยอดสุดเจ๋งสุดๆในชีวิตละแต่มันบารมีมันยังไม่ได้นิดนึงเนี่ยนะก็คือจะเป็นเรื่องของมีองค์พระจากเกจิดังๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการผสมผสานซึ่งอาจารย์เทพก็จะซึ่งให้คุณตามไปดูใน Line แอดล็อกพันและเดี๋ยวชะดำก็จะสัมภาษณ์อาจารย์เทพด้วยว่าทำไมจะต้องมีคือเรื่องของคลื่นพลังงานเนี่ยชะดำฟันธงเลยว่ามันได้ผลนะมันได้ผลตามที่อาจารย์เขียนไว้ด้านล่างนึกออกไหมแล้วก็สำหรับตัวเองนี่คือเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจตั้งแต่ปี54แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนั่นแค่ยังไม่ได้มีตัวเลขนะนึกออกไหมยังไม่ได้มีตัวเลขนะแต่พอมาปีนี้สัมผัสได้ถึงหลายๆอย่างในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความผิวพรรณความอ่อนเยาว์แล้วเรื่องความซอฟต์อ่อนนุ่มในชีวิตของเราเนี่ยโอ้โหมันดีมากนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของเกี่ยวกับพระเครื่องที่มาจากเกจิดังๆแล้วอาจารย์เทพเอามาผสมผสานหมายความว่าองค์นั้นทำไมจะต้องแขวนกับองค์นี้หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะเดี๋ยวอาจารย์เทพก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งซึ่งคร่าวๆก็คือว่าสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้สะสมบุญบารมีมามากแต่ว่าอยากจะได้ผลสำเร็จที่มันเยอะนะคือต้องแบบว่าอย่างเงี้ยมันได้แล้วระดับหนึ่งแต่ว่าอีกนิดนึงนึกออกไหมมันก็แล้วแต่มันก็จะผสมผสานกันได้อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้ที่คิดว่าตัวเองมันยังขาดอะไรอยู่นิดนึงนะแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะให้อาจารย์เทพวงศ์ศิวะเนี่ยมาเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่าทำไมจะต้องมีเรื่องของพระเครื่องมาผสมผสานด้วยในเรื่องของคลื่นพลังงานซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องเดียวกันชดำก็ยังคิดกับอาจารย์เทพเล่นว่าไม่ได้คิดเล่นๆนะคือวางแผนแหละว่าอยากจะทำมุมพลังให้ครบทั้ง4 ภาค 5 ภาคตรงกลางด้วยเนี่ยก็คือตรงกลางประเทศนะก็คือกรุงเทพนึกออกเหนือใต้ออกตกแล้วก็ตรงกลางกรุงเทพแล้วก็อยากจะและก็มีคือทำเป็นแบบว่าจุดใหญ่ๆนึกออกจุดใหญ่ๆแต่คราวนี้คิดว่าถ้าไปสามารถสร้างเครื่องแบบนี้แต่ใหญ่นะคอร์สก็ต้องใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ต้องใหญ่อะไรมากหรอกอาจจะเป็นห้องแบบเหมือนห้องสี่เหลี่ยมคอนโดพื้นที่เท่านั้นก็ได้นึกออกไหมอาจจะเป็นที่ในวัดใดวัดหนึ่งที่เผอิญว่าสมมติว่าคุณเป็นลูกค้าใช่ไหมแล้วคุณว่าเอ้ยทำเลตรงนี้มันดีแล้วขอพื้นที่ของวัดได้ให้เราไปก่อสร้างเป็นฐานแล้วก็มีหลังคา มีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนไปสัมผัสพลังเงี้ยพื้นที่ตรงนั้นหรือมุมตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบคนที่ร่วมอกร่วมใจสามัคคีมีความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันเป็นความซอฟต์อ่อนนุ่มแล้วก็ถ้ามีแบบเนี้ยทั้ง5 จุดในประเทศไทยใช่ไหมจุดใหญ่ๆแบบนี้มันก็จะลิงก์กันแล้วคิดดูว่าถ้าเกิดมีคนอีกล้านคนที่มีแบบนี้ครอบครองอีกล้านจุดคุณผู้ชมจ๋าโอ้โหบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันเหมือนเป็นการเล่นแร่แปรธาตุระดับประเทศนะนึกออกไหมระดับประเทศที่ทุกคนจะมีความเป็นอยู่มีอันจะกินมีความที่แบบว่าเอาเป็นว่าพื้นฐานทุกคนจะสุขภาพดีก่อนสุขภาพดีจิตใจดีความคิดในเชิงบวกดีแล้วมีการโปรแกรมในทางที่บวกที่ดีแล้วเสร็จปุ๊บถ้าตรงนี้มันดีคนในบ้านนึกออกไหมสามีก็เขาเรียกว่าไงรวยละหมายถึงว่ามีโฆษณาหนึ่งจะจำ
พอพูดก็ว่ารวยแล้วนึกถึงโฆษณาหนึ่งที่สใช่ไหมที่เขาบอกว่าเข้าพรรษานี้ถ้ารวยแล้วจะงดเหล้าถ้ารวยแล้วจะงดเหล้าแล้วลูกเขาบอกว่าพ่อลองพูดกลับกันถ้างดเหล้าแล้วรวยมันก็ถูกนะนึกออกไหมถ้าเรามีคลื่นพลังงานดีๆอย่างนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจารย์เทพวงศ์ชีวะเขาจะยกตัวอย่างแบบนี้คือว่าคนเราเนี่ยนะมักจะบอกว่าฉันจะต้องอย่างนี้ก่อนสิเพื่อฉันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นเพื่อจะเปลี่ยนตรงนี้อ่ะเข้าใจไหมถ้าคุณอยากรวยก็แค่งดเหล้าคุณก็รวยแล้วจริงไหมแต่คนจะคิดได้อย่างเงี้ยมันต้องมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่างใช่ไหมเพราะงั้นแล้ววันนี้นะคลื่นพลังงานเนี้ยจะทำให้คุณเนี่ยรักตัวเองเป็นนะแล้วก็รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองอ่ะคืออะไรควรจะทำอะไรด้วยเมื่อในครอบครัวสามีก็รู้หน้าที่ภรรยาก็เลิกจู้จี้ขี้บ่นบอกเลยว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องเหมือนกินใบกระท่อมเลยอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะไม่รู้ไม่เคยกินหรอกคือมันจะมีความสุขมันจะแฮปปี้แล้วมันไม่มีปัญหาเข้าใจปะเครื่องนี้มันคือเครื่องไม่มีปัญหาคือมันมีปัญหาในทุกๆวันในแต่ละบุคคลแหละแต่มันจะทำให้ความรู้สึกของคุณมันไม่ใช่ปัญหามันไม่มีปัญหาเลยมันไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณมีปัญหาเลยอะนึกออกปะคือมันจะรู้สึกว่าเอ้ยแค่นี้เหรอเอ้ยแค่นั้นเหรอแล้วเวลาที่คุณโมโหคุณอยากจะโมโหนะนึกออกปะจะแดมอยู่กับลูกอยู่กับน้องหมาอยู่อะไรบางทีก็มีเรื่องโมโหหรือบางทีลูกค้าทักมาบางคนก็แบบว่าถามหนึ่งตอบหนึ่งถามสองตอบสามบางทีเราก็โมโหว่าเอ๊ะทำไมถามอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นขำอะนึกออกว่าจากที่แบบเราเข้าใจเขาว่าอ๋อเขาประมาณนี้เขาจะต้องถามแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะนึกออกไหมแต่คราวนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องอารมณ์ดีแล้วกันเขาเรียกว่าเครื่องอารมณ์ดีชีวิตคุณจะดีขึ้นเลยจากเครื่องเนี้ยถ้าเกิดว่ามีเครื่องอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยไม่มีปัญหาคุณว่า19,000แพงไหมแสดงว่ามันโคตรถูกอะ150,000ไอก็จะซื้ออะนึกออกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะคนที่จะยิ้มได้หัวเราะได้อะคุณคิดว่าวันหนึ่งอะคุณยิ้มได้กี่ครั้งคุณหัวเราะได้กี่ครั้งตื่นเช้ายันนอนเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ความบ่นเบื่อหน่ายชีวิตตลอดอะนึกออกไหมจนนอนอะแล้วคิดว่าตอนนอนของคุณเนี่ยเอาโทรศัพท์มาไว้ข้างหัวอีกเล่นไลน์เล่นอะไรอีกทำลายตัวเองตลอดอะแล้วมันมีเครื่องเนี้ยมันเป็นตัววัคซีนอะมันทำให้ความคิดจิตอารมณ์ของคุณเนี่ยมันซอฟต์อ่อนนุ่มเพราะมันซอฟต์อ่อนนุ่มมาจากพลังชีวิตแล้วไงเมื่อช่องว่างในกายพลังของคุณมันซอฟต์อ่อนนุ่มมันทำงานแบบเสถียรแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลมันซอฟต์อ่อนนุ่มทั้งหมดแล้วคุณคิดว่า19,000 บาทเนี่ยแพงไหมไม่แพงนะนึกออกไหมอย่างที่บอกอ่ะคุณเสียค่า Wi-Fi ทุกเดือนนะกี่ปีมาแล้วที่คุณเสียค่า Wi-Fi แล้วคุณได้อะไรจาก Wi-Fi นึกออกปะมันมีแต่ทำให้ตัวเองเครียดปวดหัวบางทีก็ดูคลิปนู่นคลิปนี้ก็ไปด่าเขามั่งอะไรเขามั่งนะมีแต่ความทุกข์ต้องเสียเงินนะไปนะแต่ว่าอันเนี้ยคุณจ่ายครั้งเดียว19,000แต่คุณได้ความสุขอ่ะสุขภาพดีอ่ะพร้อมจ่ายนะจะทำก็พร้อมจ่ายไงจึงบอกว่าทานครั้งยิ่งใหญ่ของชะตาหมออาจารย์เทพวงศ์ศิวะก่อนที่เราจะลาลับจากโลกนี้ไปนะตั้งใจเลยว่าจะต้องทำแบบเนี้ยแต่มันต้องใหญ่กว่านี้เป็น100 เท่าอ่ะน้องบอกไปคอร์สก็ต้องใหญ่กว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องใหญ่กว่านี้เพื่อให้คนนะกลุ่มใหญ่ๆตรงนั้นได้ใช้ประโยชน์น้องบอกมาจะทำมุมใหญ่ๆก็ประมาณ5 มุมในประเทศไทยแต่ถ้าเรามีทุนมากเราจะสร้างเยอะๆนึกออกมาแต่ถ้าสร้างได้อยากจะสร้างตามวัดนี่แหละเพราะตามวัดเนี่ยตามวัดตามบ้านนอกเนี่ยจะรวมคนชาวบ้านเนาะชาวบ้านที่เขาแบบบางคนเขาป่วยอ่ะแต่เขาอ่ะหาหมอคุณรู้ไหมว่าเวลาที่เราป่วยแล้วเราไปหาหมอเนี่ยหมอให้ยาถามว่าให้ยายิ่งกินยาแสดงว่ามันยิ่งจะป่วยเข้าไปนะนึกออกไหมการดูแลมันก็ต้องกินยานั่นแหละแสดงเขาบอกเลยว่ามันก็ต้องกินยานั่นแหละแต่ยากินมากๆมันก็ใช่ว่าจะดีไงนึกออกไหมเพราะว่าบางโรคก็รักษาไม่ได้กินยาทั้งอะไรต่ออะไรด้วยเครื่องไม้เครื่องมือสุดท้ายก็ต้องตายดูก่อนวัยอันควรด้วยโรคนั้นๆจริงไหมเพราะนั้นแล้วสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าสมดุลนะสมดุลที่สุดของเราคือกายพลังกับกายเนื้อของเราเมื่อเราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะบอกเลยว่าเมื่อคุณมีคลื่นพลังงานนี้ไปคุณจะรักตัวเองมากขึ้นการที่เราหัวเราะการที่เราไม่บ่นจู้จี้จุกจิกนี่โคตรรักตัวเองแล้วนะเพราะเวลามันมีปัญหาเท่า
ปลายเล็บอะคุณก็ไปบางทีคือเป็นมาก่อนไงคือเรื่องมันแค่เนี้ยกูด่าไปซะเท่าภูเขาเหล่ากาและไอ้คนฟังอะมันก็จะตายแล้วนะแค่เสียงด่าเสียงบ่นน่ะนึกออกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันเล็กนิดเดียวเองแต่ถ้าเราเปลี่ยนจากการบ่นการด่าเท่าภูเขาเหล่ากามาเป็นรอยยิ้มอะแล้วไปบอกโอเคไม่เป็นไรอะแก้ไขได้อย่างนู้นอย่างนี้แล้วกันเนี่ยจบไหมจบนะเพราะงั้นมันคือการทิสเมนต์กายใจของเรานั่นแหละนะแล้ววันนี้ในสไตล์ของเจดามจะบอกเลยว่าการที่เราและยิ่งคนที่ชอบฝึกปฏิบัติธรรมนะชอบปฏิบัติธรรมเข้าไปปฏิบัติธรรมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยถ้าคุณมีอันนี้ไปด้วยเนี่ยนะคือเคยเห็นไงคนที่ไปปฏิบัติธรรมก็ยังมีจิตที่มันฟุ้งซ่านและบางคนที่ไปปฏิบัติธรรมอ่ะก็มีนะซึ่งก็ไปเป็นชู้กันเองในศูนย์ปฏิบัติธรรมนั่นแหละอันนี้คือเราพูดกันเราไม่ต้องมาเฟกมาทำอะไรอย่างนี้เนาะเราพูดเรื่องจริงอ่ะนะหรือไปทำอะไรที่มันไม่ดีในศูนย์ปฏิบัติธรรมอ่ะก็มีไงเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีอันนี้ไปเนี่ยคุณจะซอฟต์อ่อนนุ่มตั้งแต่ก่อนที่คุณจะไปปฏิบัติธรรมหรือคุณไม่ต้องไปเข้าศูนย์ปฏิบัติธรรมคุณก็ซอฟต์อ่อนนุ่มตั้งแต่ที่อยู่ที่บ้านของคุณเพราะฉะนั้นแล้วบางคนเนี่ยเขาเอาไปวางที่ห้องพระมันจะทำให้คุณซอฟต์อ่อนนุ่มเวลาที่คุณนั่งพลังเวลาที่คุณจะนั่งสมาธิหรือคุณจะโปรแกรมบวกหรืออะไรของคุณก็แล้วแต่หรือจะสวดมนต์เนี่ยมันจะเป็นคลื่นพลังงานที่ดีๆไปด้วยซึ่งบางคนเนี่ยนะเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดในห้องพระของคุณเนี่ยบางทีมันไม่เอื้อในการที่คุณจะจุดเทียนจุดธูปนะบูชาพระคุณก็ใช้อย่างนี้แทนนะใช้2เครื่องวางนะนึกออกไหมหรือว่าเครื่องเดียวก็ได้แล้วแต่คุณนะคุณก็มันก็เสี่ยงไม่เกิดอัคคีภัยไงนึกออกไหมสังเกตเวลาไหว้เจ้าหรืองานตรุษจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะเห็นไฟไหม้เรื่อยๆอัคคีภัยตลอดใช่ไหมแต่ถ้ามีอย่างนี้ไปวางเนี่ยอย่างเงี้ยได้แน่ๆคือได้เรื่องของคลื่นพลังงานออกมาด้วยนึกออกปะไม่ได้แค่เป็นควันเป็นแสงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่อันนี้คือเป็นคลื่นพลังอย่างแน่นอนแต่ก็ต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของคลื่นพลังคราวนี้จะดังแนะนำว่าถ้าคุณอยากมีความแตกต่างของชีวิตคุณอยากจะมีความย้อนวัยคุณอยากจะมีความซอฟต์อ่อนนุ่มในชีวิตของคุณนะเป็นการทิสเมนต์ของคุณแล้วก็หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองนึกออกไหมหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองวันนี้เราต้องทิสเมนต์กายใจของเราให้มันซอฟต์อ่อนนุ่มอย่ารอให้ป่วยเพราะเคยเห็นคนป่วยแล้วโหอะไรก็กินไม่ได้ไอ้นู้นไอ้นี้นะมันทำให้เสียไปหมดเลยนึกออกไหมมันเป็นการที่ควบคุมอาหารด้วยการบังคับนะเป็นการที่กินยาด้วยการบังคับคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการบังคับตัวเองเพราะว่าฉันป่วยฉันต้องทำตามหมอแต่ถ้าวันนี้คุณจะป่วยไม่ป่วยก็แล้วแต่นะคุณมีคลื่นอันนี้ไปช่วยนะมีคลื่นนี้ไปเสริมนะมันจะทำให้คุณแบบว่ารักตัวเองเหมือนเมื่อกี้บอกว่ามันก็จะบ่นน้อยลงนึกออกคุณจะนอนหลับไปในแต่ละวันด้วยความซอฟต์อ่อนนุ่มคุณสัมผัสพลังคุณจะนั่งสมาธิก่อนนอนสัก5 นาทีนะอันนี้เป็นศาสตร์ของอาจารย์เทพที่แนะนำมาว่าตอนก่อนนอนเนี่ยให้คุณนั่งสมาธิหรือสัมผัสพลังและโปรแกรมบวกไปเนี่ยสักเล็กน้อย3 นาที5 นาทีเพราะว่าหลังจากที่คุณนอนไปแล้วเนี่ยมันจะซอฟต์อ่อนนุ่มแล้วคุณมีเครื่องนี้แล้วเนี่ยการฝันร้ายหรือการที่คุณจะเว่นเว้อมันจะน้อยลงแล้วเพราะมันไม่ฟุ้งแล้วไงมันไม่ฟุ้งมันไม่กระจายแล้วนะและเสร็จปุ๊บเนี่ยตื่นเช้ามาให้คุณมีสติมีสมาธิมีสติฉันจะแปรงฟันฉันแปรงฟันฉันล้างหน้ามีสติอยู่กับเหตุการณ์ปัจจุบันณตรงนั้น5 นาที10 นาทีคุณจะมีความสมูทอ่อนนุ่มทั้งวันของคุณเลยนึกออกไหมแค่สติสมาธิตรงเนี้ยนึกออกไหมคือการทำสมาธิบางทีเราต้องนั่งนะนั่งหลับตาแต่ว่าการที่เราระลึกอยู่เสมอว่านะขณะนี้ฉันบีบยาสีฟันแล้วนะฉันแปรงฟันบนฟันล่างฟันนู่นฟันนี้ระลึกกับมันคือคนส่วนใหญ่ตื่นเช้ามาแปรงฟันคือจิตกูไปแล้วไอ้กูจะขับรถไปนู่นกูจะนี่มันจิตมันไปมันส่งออกนอกตลอดไงแต่ให้เรามีจิตอยู่กับณเรื่องราวนะฉันถอดชุดนอนแขวนไว้นะแล้วก็ฉันจะอาบน้ำฉันจะแปรงฟันฉันจะเช็ดหน้าฉันจะอะไรเงี้ยมีจิตอยู่กับมันตรงนั้นนึกออกปะนั่นแหละก็คือเป็นการสร้างจิตที่มันจะพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆในตอนเช้าถ้าเป็นเรื่องราวที่มันดีๆด้วยนะนึกออกไหมเพราะงั้นแล้ววันนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณจ่าย 19,000 บาทเนี่ยคุณได้ใช้พลังงาน1,000 เท่าจากหินโดยไม่ต้องรอครบล้านปีนึกออกไหมเพราะกายสังขารคุณอยู่ไม่ถึงล้านปีหรอกรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหลนก็ยังใช้หินเนี่ยได้ตลอดนะว่าแต่วันนี้ถ้าบ้านใครนะที่มีต้นตระกูลให้หินเอาไว้นะคุณรีบเอาเครื่องนี้ไปนะไว้ใกล้ๆเลยนะหรือสำหรับคนที่มีหินก้อนใหญ่ๆอยากจะสั่งทำเครื่องได้เลยอันนี้ยินดีมากเลยนะเพราะว่าอาจารย์เทพรับทำข้างนอกด้วยยิ่งมีหินก้อนใหญ่
ยิ่งกระจายออกมาเป็นพันเท่าโหยคุณขาคนแถวนั้นอ่ะจะร่ำรวยไปหมดด้วยเลยนะนึกออกไหมมันได้ดับเบิลทั้งคุณเองแล้วคนรอบข้างคุณด้วยนะโอเคนะคือรวยสุขภาพรวยความคิดเจตอารมณ์ในเชิงที่บวกก่อนพลังชีวิตที่บวกก่อนคราวนี้การโปรแกรมบวกหรือการที่ปรารถนาสิ่งใดของคุณเนี่ยมันจะตามมาเป็นทวีคูณเนาะอันนี้จะตามฝากไว้นะจ๊ะว่าวันนี้นะในเรื่องของ energy of lock นะพันเท่าเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกนวัตกรรมเปลี่ยนโลกนำพลังอนาคตล้านเท่ามาใช้ปัจจุบันมันเป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยมมากๆและเป็นความคิดของคนไทยนะจ๊ะโอเคฝากไว้นะจ๊ะเครื่องเร่งปฏิกิริยากระจายพลังหินพันเท่านะจ๊ะโดยอาจารย์เทพวงศ์ศิวะจ้ะ